คุณแม่เคยเป็นไหมคะพอถึงวันที่ลูกแยกไปมีครอบครัวเวลาไปหาเขาที่ไรด้วยสัญชาตญาณคนเป็นแม่เราก็มักจะเผลอไปจัดแจงข้าวของในบ้านให้หรือบางทีก็อดไม่ได้ที่จะไปแนะนำคู่ชีวิตของเขาว่าควรดูแลลูกเรายังไงแต่คุณแม่คะบางทีความหวังดีตรงนี้มันอาจจะเผลอไปล้ำเส้นและทำให้เขาอึดอัดใจจนกลายเป็นความห่างเหินในครอบครัวแบบที่คนเป็นแม่อย่างเราไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านยินดีต้อนรับกลับสู่รายการล้มแม่ไม่ได้หรอกกับแก้วแม่แก้วค่ะคุณแม่คะพอลูกมีครอบครัวเป็นของตัวเองคำถามที่ตามมาก็คือแล้วเราควรจะวางตัวยังไงดีไม่ให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่เผลอไปล้ำเส้นจนลูกๆแอบอึดอัดใจวันนี้แม่แก้วเลยมี3กฎเหล็กมาฝากค่ะเป็นกฎ3ข้อที่จะช่วยให้เรารักษาระยะห่างได้อย่างพอดีเพื่อให้เราวางตัวเป็นผู้ใหญ่ที่สง่างามเป็นร่มโพร่มไทรที่ลูกๆยังอยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆและที่สำคัญที่สุดคือการได้กลับมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะกฎ3ข้อนี้จะมีอะไรบ้างเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะกฎข้อที่1ท่องไว้เสมอว่าบ้านของลูกก็คือพื้นที่ของลูกค่ะคุณแม่คะก้าวแรกที่จะช่วยให้เราวางตัวได้อย่างสง่างามต้องเริ่มจากการลดอุปทานหรือความยึดมั่นถือมั่นในใจเราก่อนเลยค่ะลองวางบทบาทของคุณแม่ที่ต้องคอยจัดการทุกอย่างลงพักไว้ก่อนแล้วปล่อยวางความคุ้นเคยที่ว่าบ้านลูกก็เหมือนบ้านเราออกไปนะคะแม่แก้วเชื่อว่าหัวอกคนเป็นแม่อย่างเราย่อมรักและผูกพันกับลูกมากกว่าใครในโลกอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นพอก้าวขาเข้าบ้านเขาปุ๊บด้วยสัญชาตญาณความเป็นแม่สายตาเรามันเลยทำงานอัตโนมัติค่ะอดไม่ได้ที่จะเดินไปเปิดตู้เย็นดูว่าเขากินอะไรกันมีประโยชน์ไหมหรือคอยกวาดสายตาตรวจความสะอาดดูว่าบ้านช่องรกตรงไหนลึกๆมันไม่มีเจตนาอื่นเลยค่ะนอกจากความรักความห่วงกลัวลูกกินไม่ดีกลัวเขาจะอยู่ไม่สบายแต่คุณแม่ลองนึกภาพตามแม่แก้วดูนะคะในขณะที่ใจเราคิดว่าเราเข้าไปดูแลแต่พฤติกรรมที่เราเดินตรวจรอบบ้านเดินเปิดตู้เย็นมันคือพฤติกรรมของเจ้าของบ้านหรือผู้ตรวจการค่ะไม่ใช่พฤติกรรมของแขกผู้มาเยือนเลยเพราะฉะนั้นความเกรงใจตรงนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของลูกเรานะคะแต่มันคือการให้เกียรติครอบครัวใหม่ของเขาต่างหากล่ะคะซึ่งการที่เราเคารพอาณาจักรของเขาไม่เข้าไปก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวทางธรรมเราเรียกว่าเป็นการทำอัปจายนมัยค่ะมันคือบุญที่เกิดจากการให้เกียรติและอ่อนน้อมต่อกันซึ่งเป็นบุญที่สร้างความร่มเย็นให้กับครอบครัวได้ดีที่สุดเลยนะคะทุกครั้งที่เราไปหาลูกแม่แก้วอยากชวนคุณแม่ลองสวมบทบาทเป็นแขกคนสำคัญดูค่ะเตรียมแค่รอยยิ้มอุ่นๆกับของฝากไปให้เขาชื่นใจพอไปถึงก็นั่งสวยๆเป็นร่มโพร่มไทรปล่อยให้ลูกกับคู่ชีวิตของเขาได้ทำหน้าที่เจ้าบ้านดูแลเราอย่างเต็มที่ข้าวของอะไรที่ดูขัดตาไปบ้างเรื่องการกินอยู่ของเขาถ้าดูแล้วไม่ถูกใจเราถ้าเขาไม่ได้เอ่ยปากขอคำแนะนำเราก็แค่ยิ้มรับแล้วปล่อยผ่านค่ะแล้วคุณแม่จะสัมผัสได้เลยค่ะว่าถ้าเราไปเยี่ยมด้วยความเบาสบายแล้วกลับออกมาแบบสวยๆลูกและคู่ชีวิตของเขาก็จะยิ่งรักเคารพและตั้งตารอคอยว่าเมื่อไหร่คุณแม่จะมาเยี่ยมบ้านเขาอีกครั้งแน่นอนค่ะกฎเหล็กข้อที่2เปลี่ยนบทบาทเป็นพันธมิตรซื้อใจคู่ชีวิตลูกคุณแม่คะแก้วเชื่อว่าหัวอกคนเป็นแม่อย่างเราย่อมอยากเห็นลูกมีความสุขและมีคนคอยดูแลที่ดีแต่บางทีสัญชาตญาณความห่วงของเรามันอาจจะทำงานไวไปนิดนึงจนทำให้เราเผลอมองคู่ชีวิตของเขาด้วยสายตาที่คอยจับผิดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจค่ะคุณแม่ลองนึกดูนะคะทุกครั้งที่เราเผลอไปตำหนิหรือไปคอยแนะนำว่าเขาควรดูแลลูกเรายังไงคนที่โดนตำหนิก็คงรู้สึกบั่นทอนจิตใจและแอบคิดว่าตัวเองยังดีไม่พอสำหรับครอบครัวของเราพอคู่ชีวิตเขาเครียด
ลูกเราที่เป็นคนกลางก็จะพลอยอึดอัดใจตามไปด้วย แถมในมุมของลูกการที่เราไปตำหนิคนที่เขารักมันก็เหมือนเรากำลังไปดูถูกการตัดสินใจเลือกคู่ชีวิตของเขาอยู่ค่ะ และนี่แหละค่ะคือชนวนเงียบๆที่สร้างความตึงเครียดให้กับครอบครัวของลูกจนทำให้เขาค่อยๆตีตัวออกห่างจากเราไปในที่สุดเพราะฉะนั้นเคล็ดลับเด็ดที่จะช่วยให้เราเปลี่ยนบทบาทมาเป็นพันธมิตรและผูกใจคู่ชีวิตลูกได้อยู่หมัดคือการใช้ทางธรรมอย่างสังคหวัตถุ 4มาเป็นอาวุธลับค่ะโดยเฉพาะ2ข้อแรกคือทานและปิยวาจาเรามาเริ่มจากทานหรือการให้กันค่ะเวลาเราจะซื้อของฝากไปบ้านลูกลองเปลี่ยนจากการซื้อของให้แค่ลูกตัวเองมาเป็นการเลือกซื้อของฝากที่เจาะจงไปให้คู่ชีวิตของลูกดูค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงเลยนะคะคุณแม่แค่ขนมของโปรดของเขาหรือของเล็กๆน้อยๆที่แสดงให้เห็นว่าแม่นึกถึงหนูนะแม่ใส่ใจนะมันเหมือนเป็นการส่งข้อความทางใจไปบอกเขาค่ะว่าหนูคือคนสำคัญและมีความหมายกับครอบครัวของเรานะแค่นี้ก็ซื้อมิตรภาพแรกได้มหาศาลแล้วค่ะต่อด้วยปิยวาจาคือการพูดจาชื่นชมด้วยความเมตตาค่ะซึ่งแม่แก้วเข้าใจดีเลยค่ะว่าลูกสะใภ้หรือลูกเขยของแต่ละบ้านนิสัยใจคอและการแสดงออกย่อมไม่เหมือนกันเลยค่ะบางคนน่ารักช่างเอาใจใส่บางคนอาจจะขี้อายนิ่งๆไม่ค่อยแสดงออกแต่บางคนก็อาจจะทำตัวไม่ถูกใจเราเอาเสียเลยทีนี้เราจะชื่นชมเขายังไงให้ดูจริงใจและไม่ฝืนความรู้สึกดีล่ะคะสำหรับคู่ชีวิตของลูกที่น่ารักหรืออาจจะเป็นคนเงียบๆนิ่งๆแต่เขาก็ยังมีความพยายามที่จะต้อนรับเราเวลาเราไปบ้านเขาเราไม่ต้องรอชมเฉพาะตอนที่บ้านเขาเนียบหรือทำกับข้าวอร่อยหรอกนะคะแค่เรามองเห็นความตั้งใจหรือน้ำใจเล็กๆน้อยๆลองเอ่ยปากขอบคุณเขาต่อหน้าตรงๆด้วยความเอ็นดูเลยค่ะเช่นขอบใจนะลูกที่ช่วยดูแลพี่เขาเป็นอย่างดีหรือขอบใจนะที่อุตส่าห์เตรียมน้ำเตรียมขนมไว้ต้อนรับแม่การชมที่ความตั้งใจแบบนี้จะช่วยลดกำแพงความเกรงและทำให้เขารับรู้ได้ทันทีว่าเรามาด้วยความเมตตาค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ไปเจอคู่ชีวิตลูกแบบที่ไม่ถูกใจเราเอาเสียเลยล่ะคะเช่นไปถึงเขาก็ไม่ต้อนรับหาน้ำหาท่าไม่เป็นหรือมีนิสัยบางอย่างที่เราแอบใส่หน้าถ้าเจอแบบนี้แม่แก้วอยากชวนคุณแม่ถอยออกมา1 ก้าวแล้วใช้อุเบกขาหรือการปล่อยวางเข้ามาช่วยค่ะให้เราท่องไว้ในใจว่าเราไม่ได้เป็นคนใช้ชีวิตคู่กับเขาแต่ลูกของเราต่างหากที่เป็นคนเลือกเขามาแม้เขาจะไม่ถูกใจเราแต่ถ้าเขายังเป็นคนที่ดูแลลูกเราและไม่ได้ทำร้ายครอบครัวสิ่งที่เราพอจะทำได้คือการเปลี่ยนจากการจับผิดมาเป็นการชื่นชมในความสุขของลูกแทนค่ะเราอาจจะแค่ยิ้มแย้มเอ่ยปากคุยเรื่องทั่วไปหรือพูดสั้นๆว่าเห็นหนู2 คนช่วยกันสร้างครอบครัวแล้วมีความสุขแม่ก็ชื่นใจแล้วลูกแค่นี้ก็ถือเป็นปิยวาจาที่ยิ่งใหญ่มากแล้วค่ะเป็นการส่งสัญญาณให้เขารู้ว่าถึงเราจะต่างกันแต่แม่ก็เคารพพื้นที่และเคารพคนที่ลูกรักนะคุณแม่คะนี่คือการล้อมรั้วเพื่อป้องกันปัญหาครอบครัวในอนาคตได้ดีที่สุดเลยนะคะเป็นการปิดประตูไม่ให้ความหวังดีหรือความไม่ถูกใจของเราเผลอไปเป็นต้นเหตุของรอยร้าวในชีวิตคู่ของลูกค่ะทันทีที่พวกเราวางใจเป็นกลางแผ่เมตตาและรักคนที่ลูกเลือกลูกเราเขาจะสัมผัสได้ทันทีเขาจะยิ่งรักและเกรงใจเรามากขึ้นเป็น2 เท่าเลยนะคะแล้วคุณแม่จะสัมผัสได้เลยค่ะว่าการสวมบทบาทเป็นพันธมิตรที่ส่งพลังบวกและมองข้ามความไม่สมบูรณ์แบบได้จะทำให้ครอบครัวของลูกมีแต่ความร่มเย็นและตัวคุณแม่เองก็จะเป็นร่มโพร่มไทรที่มีเสน่ห์จนคู่ชีวิตของลูกนี่แหละค่ะที่จะลดกำแพงลงและเปิดใจอยากต้อนรับคุณแม่ในทุกๆครั้งแน่นอนค่ะกฎเหล็กข้อที่ 3 สวมบทบาทที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถ้าเขาไม่ถามเราไม่พูดคุณแม่คะเดินทางมาถึงกฎข้อสุดท้ายกันแล้วค่ะซึ่งข้อนี้แม่แก้วขอยกให้เป็นสุดยอดคัมภีร์ของการเป็นผู้ใหญ่เลยนั่นก็คือ
การสวมบทบาทเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์หรือจำกฎเหล็กเตือนใจตัวเองง่ายๆไว้เลยว่าถ้าเขาไม่ถามเราไม่พูดค่ะคุณแม่ลองสังเกตดูนะคะพอเราอาบน้ำร้อนมาก่อนผ่านโลกมาเยอะกว่าเวลาเราเห็นลูกทำอะไรขัดตาเช่นวิธีการเลี้ยงหลานที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหรือวิธีการจัดการบ้านของเขาด้วยความรักความห่วงเราก็มักจะอยากพุ่งเข้าไปช่วยแก้ปัญหาหรือเผลอพูดออกไปว่าแม่ว่าทำแบบนี้ดีกว่านะลูกแต่คุณแม่รู้ไหมคะว่าในมุมของลูกวัยผู้ใหญ่ความหวังดีที่เราส่งไปในจังหวะที่เขาไม่ได้ร้องขอบ่อยครั้งเขาไม่ได้มองว่ามันคือความห่วงใยค่ะแต่เขาจะรู้สึกว่าเรากำลังเข้าไปแทรกแซงและไม่ไว้ใจให้เขาจัดการชีวิตครอบครัวของตัวเองเพราะฉะนั้นแม่แก้วอยากชวนคุณแม่มาอัปเกรดตัวเองกันค่ะถึงเวลาที่เราจะต้องปิดไมค์แล้วเลิกสอนเลื่อนขั้นตัวเองจากที่เคยเป็นผู้จัดการคอยวิ่งวุ่นสั่งการจัดการทุกอย่างในชีวิตลูกเปลี่ยนมาเป็นบอร์ดบริหารที่นั่งจิบชาสวยๆแล้วรอดูเขาเติบโตด้วยความภาคภูมิใจกันดีกว่าค่ะซึ่งเคล็ดลับของการเป็นบอร์ดบริหารที่สง่างามคือการนำหลักธรรมข้อการลัญยุตาหรือการรู้จังหวะเวลามาใช้ค่ะผู้ใหญ่ที่น่าเคารพจะรู้ว่าเวลาไหนควรพูดและเวลาไหนควรเงียบให้คุณแม่ท่องไว้เสมอเลยนะคะว่าประสบการณ์และคำสอนของคุณแม่เปรียบเหมือนทองคำที่มีมูลค่ามหาศาลค่ะแต่เราจะมอบทองคำนี้ให้ก็ต่อเมื่อมีคนมาขุดหรือก็คือรอให้ลูกเป็นคนเอ่ยปากถามเราก่อนเท่านั้นถ้าเขาไม่ถามเราไม่พูดค่ะหน้าที่ของเราคือการนั่งเป็นร่มโพร่มไทรที่ให้ความร่มเย็นถอยออกมายืนดูอยู่ห่างๆให้พื้นที่ลูกและคู่ชีวิตของเขาได้ลองผิดลองถูกในแบบฉบับของเขาเองแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจอทางตันแล้วหันมาเอ่ยปากถามว่าแม่คะเรื่องนี้ทำยังไงดีจังหวะนั้นแหละค่ะคือนาทีทองที่คุณแม่จะได้มอบคำแนะนำที่แสนล้ำค่าและแม่แก้วเชื่อว่าคำสอนที่เราพูดออกไปในจังหวะที่เขาพร้อมฟังมันจะศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังและลูกจะน้อมรับไปปฏิบัติตามด้วยความเต็มใจที่สุดเลยค่ะคุณแม่คะการถอยกลับมาอยู่ในพื้นที่ของเราในวันนี้มันไม่ใช่การทอดทิ้งลูกนะคะแต่คือความรักขั้นสูงสุดที่เรายอมสละความอยากเข้าไปจัดการเพื่อมอบความไว้วางใจให้ลูกได้ไปเติบโตและรับผิดชอบชีวิตตัวเองอย่างแท้จริงค่ะเพราะฉะนั้นทั้ง3กฎเหล็กที่แม่แก้วนำมาฝากในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อที่1เคารพพื้นที่อาณาจักรของลูกข้อที่2เปลี่ยนบทบาทเป็นพันธมิตรและข้อที่3เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ที่ถ้าเขาไม่ถามเราไม่พูดทั้งหมดนี้ไม่ใช่ทำเพื่อใครเลยนะคะคุณแม่แต่ทำเพื่อตัวของคุณแม่เองค่ะเพื่อให้เราได้ส่งคืนหน้าที่ผู้จัดการชีวิตลูกแล้วหันกลับมาโฟกัสที่ความสุขและสุขภาพของตัวเราเองในวัยนี้เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ที่เบาสบายมีความสุขได้ด้วยตัวเองเราก็จะเป็นร่มโพร่มไทรที่มีเสน่ห์ที่สุดที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนครอบครัวของลูกก็ยังคงรักเคารพและอยากจะวิ่งเข้ามากอดแวะเวียนมาขอรับพลังงานดีๆจากคุณแม่ในทุกๆวันอย่างแน่นอนค่ะถ้าคุณแม่ฟังแล้วรู้สึกว่าแง่คิดในวันนี้ช่วยให้เราเข้าใจวิธีเว้นระยะห่างเพื่อที่จะได้วางตัวเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักของลูกหลานมากขึ้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ส่งต่อคลิปนี้ไปเป็นสะพานบุญให้คุณแม่ท่านอื่นๆได้ฟังกันด้วยนะคะและสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่อยากร่วมสนับสนุนช่องเล็กๆของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แก้วได้ผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปสามารถกด Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณรูปหัวใจที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้นะคะแม่แก้วขอขอบคุณทุกการสนับสนุนมากๆค่ะสุดท้ายนี้แม่แก้วขอให้คุณแม่ทุกท่านมีความสุขกับการเฝ้าดูความสำเร็จของลูกวางตัวได้อย่างสง่างามเป็นร่มโพร่มไทรที่ให้แต่ความอบอุ่นใจส่งพลังบวกให้กับครอบครัวใหม่ของเขาและไม่มีวันกลายเป็นผู้ใหญ่ที่เผลอไปล้ำเส้นจนลูกๆต้องแอบอึดอัดใจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ